มาถึงตลาดคนเดินที่เพชรบุรีกันแล้ว ถ้าเป็นของเพชรเขาจะเรียกจับลังมันก็เหมือนเป็นทอดมันปิ้งใช่ไหมฮะถนนมีชีวิตพาณิชย์เจริญท่องเที่ยวสร้างสรรค์1 ล้าน 1 บ้าน 1 กิจกรรมนะก็ดีนะงงน้ำเว้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้เว้ยมันเป็นวุ้นเยลลี่น้ำสมุนไพรหวานเค็มๆเปรี้ยวๆแล้วแต่เนี้ยนี่เล่นมะเขือเป็นดุ้นเลยอันใหญ่เป็นเริ่มเลยอันนี้มียัดไส้อะไรไหมจ๊ะมะเขือไม่ยัดไส้ค่ะถ้าพริกยัดค่ะอ๋อถ้าพริกยัดนะมะเขือไม่ยัดนะนี่เป็นยำมะเขือกับพริกหยวกยัดไส้อันนี้ดูลีลาน้องอินเนอร์น้องมาเต็มนะบอกให้เนี่ยซอยเนี่ยคือที่เล่นแฟนฉันน่ะอ๋อซอยนี้ที่เล่นแฟนฉันนะเพราะใช่เพราะว่าแฟนฉันเขามาถ่ายที่เพชรบุรีเนาะนี่ขนมหูดูเนยแอบดูเนยก่อนโอ้นี่เนยทางดุ้นเลยใช่ไหมโหขายยังไงชิ้น13 2 ชิ้น 25ชิ้น13 2 ชิ้น 25ทุกคนที่ตลาดเพชรบุรีนะฮะแพนเค้กการ์ตูนนะตัว25 บาทนะอ๋อนี่มีลายให้เลือกนะครับทุกคนนี่นะอันนี้เป็นรูปที่เขาพลิกมาแล้วนะไทยมิวสิกนะไทยมิวสิกอันนี้ป้าบอกให้ถ่ายป้าหน่อยดิขายยังไงป้าขายยังไงเผื่อมีคนแถวนี้มาซื้ออันละ20อันละ20ใครแวะมาแวะซื้อป้าเลยนะอ๋อนี่เป็นอาร์ตโซนนะทุกคนโซนที่เราอยู่เนี่ยเป็นโซนคิดโซนเป็นพื้นที่เล่นสำหรับเด็กๆค่ะจะอยู่ที่ท่าน้ำโรงไม้ต้นโพค่ะก็จะในพื้นที่ก็จะมีแบบให้เด็กๆเนี่ยวาดรูปแต้มสีเมืองเพชรระบายสีอะไรเงี้ยลงไปได้มีของเล่นให้เด็กๆมีไม้โยกมีตัวต่อเลโก้มีปลากระป๋องค่ะแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของงานเซรามิกค่ะงานเซรามิกก็จะมีเป็นชุดจำหน่ายด้วยแล้วก็จะมีเวิร์กช็อปให้ทำก็ได้แต่อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยค่ะมาได้ทุกวันเสาร์ค่ะตั้งแต่5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มค่ะเป็นใบพัดบินได้จริงนะทุกคนเขาปั่นบินได้จริงนะโอ้โหของจริงแล้วก็ด้านนี้จะเป็นงานสมบัติแม่น้ำเพชรค่ะเป็นงานที่เจี๊ยบกิติพงษ์พึ่งแตงเนี่ยเขาชวนเพื่อนๆอะไรเงี้ยไปงมจากในแม่น้ำเพชรขึ้นมาแล้วก็มาจัดแสดงไว้ที่นี่ค่ะโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้นี่คืองมมาจากแม่น้ำเพชรนะทุกคนโอ้อันนี้คลาสสิกเลยอันนี้นะงมจากแม่น้ำแล้วก็ขึ้นมานะฮะเป็นของโบราณเนาะโอ้ยอันนี้เป็นบ้านเก่าจริงๆนะไม่ได้ม็อกอัพนะฮะโอ้มี3 ชั้นเหรออารมณ์มันแต่รูปทรงมันเป็นเหมือนตึกพาณิชย์สมัยใหม่เลยเนาะมีโคเวอร์ไว้ให้มาเหมือนว่าเขาจะเต้นพอดีปะมาดูเมืองเพชรบุรีเก่าที่เขาเรียกว่าเมืองพิพรีเอ้าเหรอเมืองพิพรีก็คือชื่อของเมืองเพชรบุรีสมัยก่อนเขาเรียกเมืองพิพรีโอ้เมืองพิพรีเนี่ยทอดมันฟักทองอ๋อเราก็งงอยู่ หมดไปแล้วไอ้ทอดมันฟักทองมันเป็นยังไงพี่ฟักทองก็ใช้เครื่องแกงของทอดมันครับผมอ๋อเครื่องแกงของทอดมันแต่ตัววัตถุดิบก็เป็นตัวเนื้อฟักทองอ๋อโอ้เสียดายอดชิมเลยเขาเก็บงาน้ำตาลโตนดนะมีตัวอย่างไหมเขาเก็บงาน้ำตาลโตนดนะแบบแห้งแล้วก็แบบกรอบแบบย่างเหรอมาวาดกันได้เลยตามสบายนะพุทรานาโบราณเหรอเม็ดเล็กๆนะทุกคนเม็ดประมาณเท่าหัวนิ้วกลางหัวนิ้วนางฮะขายกระทงเท่าไหร่อ๋อแล้วแต่จะให้นะฮะก็คือเป็นบริจาคเลยของโบราณนะโหมีที่ไหนขายอย่างนี้สุดยอดนะมาแวะมาร้านนี้ได้นะเป็นอยู่ปากทางของถนนคนเดินเพชรบุรีนะไม่มีราคาแล้วแต่ให้นะแปะบอกเลยนะว่าแฟนฉันนะว่าเป็นโลเคชั่นถ่ายแฟนฉันมาดูการแสดงของน้องๆกันก่อนนกคอบาไหลตอกเป็นราคายังไงหรืออ๋อให้น้องๆเล่นฟรีโหน่ารักนี่นะอันไหนเล่นฟรีเราสนับสนุนนะให้น้องๆมาเล่นฟรีนะมีกิจกรรมแบบศิลปะให้น้องๆทำเยอะเล่นฟรีเพียบเลยโตนดทอดเหรอไม่เคยเห็นไว้โตนดทอดเพราะเราดูป้ายนะ1 ชิ้น 10 บาทเป็นตัวเล็กๆนะตัวเล็กๆไข่เต่าน้อยนะ
สวัสดีครับลูกชิ้นหมูแท้นะครับไม้ละ4 บาทครับกำลังพองๆเลยพี่4 บาทลูกชิ้นหมูแท้หมู 2% นอกนั้นแป้งหมดเลย 98% นะครับต้องมาที่ถนนคนเดินเพชรบุรีเท่านั้นน้ำจิ้มแบบว่าเลิศมากวันนี้แบบว่าแบะแซ20 โลน้ำตาลทรายโลเดียวแบบว่าพี่แบบยิ่งฝาทั้งหูรุ่ยกะแล้วแบบว่าแบบส้มมะขามเปียก10 โลอันนี้ก็แบบพริกเราตากเองนะพริกแบบว่าใช้พริกกะเหรี่ยงสดแล้วก็ตากจนแบบขึ้นลาแล้วอะแล้วแบบล้างน้ำอะแล้วก็มาปั่นพริกลอยเต็มไปหมดเลยพี่แต่ว่าเนี่ยไอตัวที่ยังไม่ไหม้เนี่ยคือแป้งแต่ถ้าตัวไหม้อะมันก็จะคือแบบว่าดำๆนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวหนูลองให้พี่ไปชิม จะได้รู้ว่าแบบว่าแซ่บแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่ลองชิมเลยว่าเป็นยังไงบ้างได้ครับลองชิมนะครับฮะร้อนนะครับอาหารเด้งแซ่บเลิศไม่ใช่หมู 2% ใช่ หลอก นี่เขาหลอกคอนเฟิร์ม ไม้ละ4 บาทมีที่เดียวในเพชรบุรีเลย มันเป็นลูกชิ้นหมูล้วนไม่ใช่ ใช่แต่แล้วคือแบบคอนเซปต์ไงหมูแท้หมู ไก่ต้มครับพี่สวัสดียุคตื่นแค่มาเที่ยวนะที่ร้านลูกชิ้นชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ ไก่จ๋า ลูกชิ้นไก่จ๋า ใช่ ไก่จ๋าไม่ได้เอามาทุกทีขายอยู่แบบเข้าอิ่มสุกแล้วก็เดี๋ยวพระนครคีรีลงด้วยพี่10 วันใช่ มากนะพี่สุปานีเนาะ คืออร่อยมาก ครับโอเคบ๊ายบายแวะกันมาได้นะครับถนนคนเดินไม้ละ4 บาทนะครับ ไม่ใช่หมูแท้ของจริงนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ ผมจะบอกว่าเขาโมนะเขาขี้โมนะจริงๆไม่ใช่แป้งล้วนนะหมูล้วนนะไม่ใช่แป้งล้วนนะเขาขำๆเล่นนะคือเขามั่นใจไงว่าของเขาอร่อยไงเขาถึงเล่นได้ถูกไหมเอาคั่วเลยไหมคะนี่ดูลีลาไปก่อนต้องอย่างงี้นี่เป็นขวัญใจวัยรุ่นนะว่าอันนี้ไลฟ์สดอยู่ด้วยเลยพี่ฝากติดตามหน่อยฮะขอบคุณมากครับบ๊ายบายเดี๋ยวลงคลิปให้มาได้4 บาทโคตรถูกสรุปคร่าวๆก็คือกิจกรรมของน้องๆในส่วนมากที่นี่เนี่ยดูดิมีแถมสีฟรีอีกซื้อกับบ้านแถมสีฟรีด้วยสุดยอดนะเป็นกิจกรรมเพ้นสีน้องๆนะที่นี่จะค่อนข้างสนับสนุนเด็กๆเล่นเรื่องศิลปะนะฮะเรื่องศิลปะนะครับนี่นะฮะคนแก่แต่สินค้าไม่แก่ตามนะฮะสินค้าเป็นนี่เลยมียัดไส้ด้วยเห็นไหมเนี่ยคุณพี่เขาวัยรุ่นนะฮะบอกให้นี่เห็นนะเรียกว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจต้องตามให้ทันใช่ไหมพี่สุดยอดนี่ฮะมีปาท่องโกยัดไส้ด้วยแต่นะบอกว่าถนนคนเดินเขาเปลี่ยนที่นะเหมือนเขาปรับปรุงใหม่ที่ผมสรุปเมื่อกี้ก็คือของขายจะเน้นไปทางโบราณนะโบราณบวกกับสมัยใหม่โบราณผมจะบอกได้เลยว่าเกิน 50% นะที่เป็นของโบราณของที่นี่ของใหม่ๆก็เช่นเหมือนกุ้งดองน้ำปลาหรือว่าเป็นขนมวัฟเฟิลเป็นพวกของใหม่ๆนะหลักๆก็คือจะเป็นขนมโบราณก็ถือว่าผมชอบนะผมชอบแนวการขายของข้างในนะแทบไม่ค่อยซ้ำด้วยนะฮะแต่ละร้านแทบไม่ค่อยซ้ำนะฮะโอเคนะจ๊ะพี่เดี๋ยวเราต้องลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเราไปลงคลิปสั้นให้นะจ๊ะทยอยลงเรื่อยๆนะจ๊ะ